มื้อนี้ลูกอีสานบ้านนะสิพามาเบิ่งเก๋ใหญ่เฮ็ดกับข้าวเลยค่ะเฮ็ดแนวกินเฮ็ดหยังแกแกงคั่วหวยดูแกงคั่วหวยดูโอเคอันนี้อย่างนี้พริกแกงพริกแกงถุงเบลอเลยพริกแกงเผ็ดพริกแกงเผ็ดแล้วหัวปลาไอโดโอเคนานๆทีเราจะเห็นเจ๊ทำกับข้าวเจ๊อยู่ห้องเจ๊ไม่ได้ทเจ๊อยู่ห้องเจ๊ไม่ได้ทำใช่ปะแต่เจ๊ทำยากกับข้าวบอกให้ย้ายตึกไม่มีใครยอมย้ายสิเว้ยเราเสียงเดียวเขาสองเสียงนะพี่โยมจะอะไรเนี่ยน้อยจังก็เบาไฟหน่อยดิน้ำมันพืชแกงคั่วเหรอแกงคั่วหัวไอโดหัวปลาโดใส่พริกแกงซื้อเองหรือตัดซื้อมาหรือตำเองซื้อมาใช่ไหมแต่ว่าเขากินรสชาติเดียวกันนี้รสชาติเดียวกันอย่างที่แกงเผ็ดหอมป่ะหอมที่แกงเผ็ดเนี่ยเฮ้ยกระเด็นกระเด็นห่างที่ห่างไม่ได้นี่ไม่กระเด็นใส่เบาแก๊สดิเจ๊นี่ใจร้อนงานปิดจ้อยโอเคเบาแล้วโอ้หอมมากพี่แกงนี่หอมนี่อร่อยบางร้านไม่อร่อยเด้อเว้ยร้านเมื่อวานนั่นแหละนะไปผ่านทางนั้นไหมปะไม่ผ่านแล้วถ้าเราไปผ่านทางนั้นเราก็ไม่ได้ปลาสิเดี๋ยวแต่เรากลับทางนั้นไม่ได้ปลาแน่นอนซื้อไปไว้จะครึ่งโลเกียดตำหนูก็ลืมไปเมื่อวานน่ะเนาะซื้อแล้วไปใส่ตู้เย็นบ้านพิยมไว้จะกินแล้วค่อยตักให้พิยมสั่งออกมาลืมก็นิดเลยได้แต่น้ำพริกเกลือปลาแต่น้อยพริกเกลือปลานะแกงปลากระป๋องอร่อยนะพิยมใส่ผักบุ้งใส่กะเพราแล้วกินกับข้าวก็ได้เหรอฮะกินกับข้าวก็ได้หรือไปปรุงใหม่หรือยังไงแต่กินกับข้าวสิไม่ต้องปรุงแล้วพริกแกงนะแกงเลยแกงป่าลายไม่ต้องใส่ปลาแดกปลาอะไรอีก ไม่ต้องเขาใส่ปลามาแล้วแกงคั่วหัวไอโดกันใส่พริกแกงพอล้างน้ำเกลือมาแล้วไม่เหม็นคาวมันไม่มีกลิ่นเลยนะไม่มีกลิ่นเลยมึงก็หลับไม่มีแกงปลาพิยมทำทุกชนิดล้างน้ำเกลือดีที่สุดเอาขาวมันออกโอ้ยน้ำใส่ใหม่ไอ้ทีนี้ก็ปล่อยมันแห้งให้ปลาสูตรเรามาปรุงเลยใช่ไหมไม่ปรุงแล้วคือมันแช่น้ำเกลือแล้วหัวปลาไม่ใส่ชูรสไม่ใส่อะไรเหรอแต่เราใส่น้ำมันในนั้นแล้วน้ำมันอะไรใส่ในเกลือแล้วอ๋อชูรสนั่นเหรอสรุปแล้วก็คือแค่นี้แหละเดี๋ยวใส่กะเพราอีกอย่างนึงเพราะเราปรุงมาหมดแล้วเรียบร้อยปรุงมาใหม่หมดแล้วก็หัวปลาเราก็ใส่ชูรสใส่เกลือแล้วแล้วก็พริกแกงเราก็มีเขาก็ครบแล้วกระปุกกะปิแล้วก็ใส่ใบกะเพราก็เสร็จสูตรไหนของหนูไม่นึ่งหนูตากนั่นแหละของแม่นั่นแหละตัวเดียวตากเลยสูตรแม่ครัวมือโปรนครสวรรค์นะคะคั่วกิ่งหัวปลาโดไปเก็บใบกะเพราอยู่ใบกะเพราอยู่ข้างบ้านเลยค่ะใบกะเพราเก็บมืองับแต่ปลาไม่สดหมดเลยเนื้อสวยจังเลยใบกะเพราเก็บจากต้นสุดทำกับข้าว
นพอแล้ว ในทูนมันจืดแล้วมั้งเนี่ยต้มไปเนี่ยแก ต้มสุกแล้ว จืดยังเลอว่าฉุนดีว่ะ ให้ปูตัดให้เดี๋ยวตรงไหนมีเนี่ยเยอะแยะนี่ตรงแล้วตะกี้เราไปหนองก็เทียนโอ้โหเป็นดงเลย ทำไมไม่เจ็ดมาวะฉุนดีบ้านของบ้านเรามันฉุนเลย เดี๋ยวไปก็ได้เดี๋ยวขี่รถไปแป๊บก็ได้นี่นะเดี๋ยวเราขี่รถไปแป๊บมันสมบูรณ์นั่นหนูก็ลืมไปเดี๋ยวขี่รถไปตัดแป๊บเดียว ขั้วอะไรก็ขั้วลืมแล้วก็กินหัวปลาโดป่ะ แกงขั่วหัวไอ้โด แกงขั้วหัวไอ้โด เหมือนแกงป่าแหละพี่โยมมันจะคล้ายๆกันแหละ พริกแกงเผ็ดใช่ไหม เนี่ยถ้าเราขาวเกลือนะพี่โยมเนื้อมันจะไม่เละไงไม่ว่าปลาอะไรแกงขั้วหัวไอ้โดฟ้าปิดไว้ โอ้เด็กน้ำไม้เขาต้องกิน เอาเขาเปิดมันไปอยู่มันไม่เป็นไร เดี๋ยว ปิด เขา ก็ ก็ต้องติดถึงนึ่ง นี่จะร้อยแป๊บนึง ไม่งั้นก็ใส่น้ำอีก ใส่น้ำอีกหน่อย ใส่น้ำอีกหน่อยเปิดไฟแรงๆทีเนี้ย เป็นยาคน เปิดไฟแล้วนั่นเอง ถ้าบนร้านอิสลามเราเป็นไงคิมมินแยะ ใส่ขมิ้นเหลืองอ่อย วันนั้นหนูซื้อมากินหนูกินไม่ได้เลยพี่โยมมันเป็นกลิ่นคิมมินเลยแล้วคิดดูจะปันนินเราตัวขนาดเนี้ยนะมาฟันครึ่งแกชิ้นละ15นะใช่ไงร้อยเนื้อปลาสุกค่ะนี่ยังไม่ต้องปรุงแล้วเพราะว่าปลาหมักเกลือแล้วใส่ชูรสแล้วแล้วก็พริกแกงเราก็ครบสูตรแล้วไม่อย่างนั้นก็ชิมรสก็ปรุงรสนิดหน่อยก็พอชอบใจก็เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราแล้วเราชิมรสถ้าไม่ถูกใจแล้วก็ชิมของเราอีกรอบปรุงของเราอีกรอบหนึ่งนี่เดี๋ยวรอให้ปลาสุกก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมาใส่ใบกะเพราเขาจะเห็นมาเบิ่งกันเดี๋ยวก็สุกแล้วน้ำแห้งหน่อยก็กินเขาสวยพอดีเลยแล้วเป็นน้ำอย่างนี้นะถ้าเราจะกินเราจะกินน้ำด้วยก็พอไม่มีกระปุกนี่กระปุกใส่ถุงใส่กระปุกปลาจะสุกแล้วหนูก็เยอะนะหนูซื้อไม่ได้ใช้ในหน้ากล่องเนาะกล่องมันใส่กับข้าวนี่ไงย่าเลยใช้มั้งเนี่ยนะปิ่นโตฝาไม่มีมันเป็นโตเป็นชั้นมันจะมีฝาอะไรเรามันก็มีฝาเดียวจ้ะถูกแล้วอันนี้ก็เป็นรสดีนิดนึงกลัวไม่อร่อยกลัวมันเค็มกลัวมันเค็มถ้าเราไม่ได้ล้างน้ำเกลือออกใช่ไหมใช่ชิมดูดิเค็มเชื่อหนูเถอะพอพริกแกงเขาก็ปรุงใส่เกลือใส่กะปิอยู่แล้วไปย่ากินข้าวก่อนกินมาพร้อมกันเลยใส่กะเพราขั้นตอนสุดท้ายไข่ใบกะเพราอร่อยทำไมมันแดดดีแท้วะร้อนเหงื่อแตกเลยร้อนมากเนี่ยเขาลงมารอบนึงแล้วเขาขึ้นไปหากันรอบ2ใช่ไหมน่ะฮะย่าแล้วเขาจะได้หน่อไม้เป็นไหมรอบ2รอบแรกถ้าได้คนละกิโลเลยนะมาเป็นคนละเกิด7 โลมั้งตะกี้โลกี่บาทที่เขา8 บาทปู่บอก8 บาทยังไม่ถึง80เลยนะ7 โล
นี่หอมป่ะหอมใบกะเพราก็หอมไม่ใช่หนูบอกไงกะเพราก็หอมกะเพราบ้านนอกเราไงกะเพราที่เราซื้อนู่นน่ะไม่เคยหอมได้เลย เรียบร้อยกินข้าวกิน อะไร ข้าว นะแกงลืมแล้วคั่วแกงคั่วหัวปลาโด โอเค เสร็จแล้วจ้า โอเค หน้าตาเป็น เสร็ อ จปะ ย่างนี้สวัสดีจ้า อย่าลืมกดติดตามนุ้ยสารบรรณาด้วยจ้า ไป